สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านกับผม PNS จะพาท่านผู้ชมมาพบกับเรื่องราวสุดยอดตำนานผู้เป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรยูเวนตุสซึ่งสุดยอดตำนานกองกลางนักเตะคนนั้นคืออันโตนิโอ คอนเต้อันโตนิโอ คอนเต้เกิดเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม ปีค.ศ. 1969 ซึ่งอายุณปัจจุบันของเขาคือ 54 ปี ซึ่งข้อมูลนี้นับอ้างอิงณปัจจุบันในตอนที่ออกคลิปไปนะครับผม จากนั้นนะครับ อันโตนิโอ คอนเต้มีสัดส่วนสูงของร่างกายอยู่ที่ 178 เซนติเมตร ซึ่งเขาเกิดที่ประเทศอิตาลี จากนั้นนะครับเรามาพูดถึงสไตล์การเล่นของอันโตนิโอ คอนเต้กันดีกว่านะครับ อันโตนิโอ คอนเต้เขาจะเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวกลางสนามหรือกองกลางตัวรับเป็นหลัก อันโตนิโอ คอนเต้นะครับเขาเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในฉบับกองกลางควรมี โดยคอนเต้มีร่างกายที่แข็งแกร่งดุดันและมีความรวดเร็วที่ดีในระดับหนึ่งนอกจากนี้เขายังมีลูกยิงที่ทรงพลังรวมถึงการยืนตำแหน่งและการวางตัวในสนามของเขาซึ่งอันโตนิโอ คอนเต้เขายังเป็นนักเตะที่ทำงานหนักสม่ำเสมอและชาญฉลาดในการอ่านเกมทั่วพื้นที่ในสนามโดยเขายังเป็นที่รู้จักในเรื่องการเข้าปะทะที่แม่นยำและมีความเป็นผู้นำซึ่งด้วยความสามารถที่ว่ามานี้ทั้งหมดนะครับอันโตนิโอ คอนเต้เขาเป็นนักเตะที่สามารถเล่นได้ทั้งในเกมรับและเกมลุกรวมถึงการเล่นลูกกลางอากาศได้ดีแม้ว่าจะไม่สูงเป็นพิเศษก็ตามซึ่งเขายังเป็นนักเตะที่เล่นได้หลากหลายตำแหน่งไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนก็ได้ในตำแหน่งกองกลางและตำแหน่งปีกขวาในบางครั้งแต่ถึงแม้อันโตนิโอ คอนเต้จะเป็นกองกลางที่โดดเด่นเพียงใดนะครับแต่เขานั้นมีข้อเสียอยู่หนึ่งอย่างนั่นคือเขาเป็นผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนตลอดในการเป็นผู้เล่นนักฟุตบอลอาชีพของเขาต่อมาเรามาพูดถึงการค้าแข้งระดับสโมสรของอันโตนิโอ คอนเต้ต่อนะครับอันโตนิโอ คอนเต้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพในปีค.ศ. 1985 ในช่วงอายุวัย 16 ปี โดยอันโตนิโอ คอนเต้เริ่มต้นเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสร US Lecce สโมสรแห่งหนึ่งในประเทศอิตาลีโดยอันโตนิโอ คอนเต้เขาได้เป็นผู้เล่นทีมชุดเยาวชนที่ได้ถูกดันขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ของสโมสรเล็กเซในช่วงนั้นซึ่งหลังจากที่เขาขึ้นสู่สโมสรชุดใหญ่ได้ไม่นานนะครับคอนเต้เขาก็ได้มีอาการบาดเจ็บที่รุนแรงซึ่งอาการบาดเจ็บของคอนเต้นั้นรุนแรงถึงขั้นทำให้เสี่ยงต่อการหยุดเป็นนักฟุตบอลอาชีพของเขาเลยแต่อันโตนิโอ คอนเต้นะครับเขาใช้เวลาในการรักษาอาการบาดเจ็บเกือบ2 ฤดูกาลกว่าๆจนในช่วงอันโตนิโอ คอนเต้อายุในวัย 19 ปีเขาก็ได้หายจากอาการบาดเจ็บและได้กลับเข้าสู่ทีมชุดหลักของสโมสรและหลังจากนั้นเขาก็สามารถโชว์ฟอร์มในฐานะผู้เล่นดาวรุ่งได้อย่างโดดเด่นและได้เป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกของสโมสรในเวลาต่อมาทันทีโดยอันโตนิโอ คอนเต้เขาอยู่ลงรับใช้ให้กับสโมสร US Lecce ได้ 6 ฤดูกาลกว่าๆและลงรับใช้ถึง 92 นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่คอนเต้เขาได้ลงรับใช้สโมสรได้อย่างยาวนานแล้วนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนปีค.ศ. 1991 อันโตนิโอ คอนเต้เขาได้ย้ายจากสโมสร US Lecce เข้าสู่สโมสรยูเวนตุสสโมสรยักษ์ใหญ่ในประเทศอิตาลีโดยในช่วงแรกของอันโตนิโอ คอนเต้กับยูเวนตุสนะครับเขาสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นจนกลายเป็นผู้เล่นชุดหลักชุดแรกคนสำคัญของสโมสรและแฟนบอลในช่วงเวลานั้นทันทีซึ่งหลังจากนั้นนะครับอันโตนิโอ คอนเต้เขาก็ได้ลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสได้อย่างยาวนานและได้พายูเวนตุสครอบครองความยิ่งใหญ่ด้วยการอวดแชมป์มากมายหลากหลายรายการในเวลาต่อมา
ซึ่งในช่วงที่อันโตนิโอ คอนเต้เป็นที่พูดถึงและเป็นที่น่าจดจำในฐานะนักเตะยูเวนตุสในช่วงนั้นนะครับนั่นคือในช่วงฤดูกาล 1996 เขาได้รับการแต่งตั้งให้กลายเป็นกัปตันทีมของยูเวนตุสในช่วงนั้นโดยเขายังแสดงบทบาทและตอบแทนในฐานะกัปตันทีมด้วยการพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์ลีกกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกสูงสุดของประเทศอิตาลีได้2ฤดูกาลติดต่อกันทันทีโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อันโตนิโอ คอนเต้ลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสนะครับอันโตนิโอ คอนเต้พาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์อย่างกันโชเซเรียอาแชมป์ลีกระดับสูงสุดในประเทศอิตาลีได้ถึง5ฤดูกาลและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ลีกระดับสูงสุดในทวีปยุโรปและยูฟ่ายูโรปาลีกและยูฟ่าอินเตอร์โตโต้คัพแชมป์ที่ร่วมรายการในทวีปยุโรปอย่างละ1รายการซึ่งอันโตนิโอ คอนเต้เขายังพาสโมสรยูเวนตุสคว้าแชมป์อย่างซูเปอร์โคปาอิตาเลียได้3รายการและโคปาอิตาเลียได้อีก1รายการโดยเขาได้พาสโมสรยูเวนตุสกวาดแชมป์รวมทุกรายการถึง12รายการในนามสโมสรและอันโตนิโอ คอนเต้เขาลงรับใช้สโมสรยูเวนตุสได้13ฤดูกาลและลงรับใช้สโมสรได้ถึง420นัดรวมทุกรายการซึ่งหลังจากที่อันโตนิโอ คอนเต้ได้พาสโมสรยูเวนตุสประสบความสำเร็จมากมายแล้วนะครับในช่วงปีคริสตศักราช 2004 อันโตนิโอ คอนเต้ก็ได้ประกาศยุติบทบาทการเป็นอาชีพนักฟุตบอลลงหลังสิ้นสุดฤดูกาลซึ่งเขาลงรับใช้ในฐานะสโมสรรวมทุกสโมสรถึง512นัดรวมทุกรายการและลงรับใช้ได้ถึง19ฤดูกาลต่อมาเรามาพูดถึงในนามทีมชาติของอันโตนิโอ คอนเต้ต่อนะครับอันโตนิโอ คอนเต้ในนามทีมชาตินะครับคอนเต้ลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีซึ่งอันโตนิโอ คอนเต้เขาเปิดตัวในทีมชาติอิตาลีในปีคริสตศักราช 1994 ในช่วงอายุวัย 24 ปี โดยคอนเต้ในนามทีมชาตินะครับเขาไม่ค่อยมีบทบาทกับทีมชาติอิตาลีเท่าไหร่เนื่องจากเขาได้มีอาการบาดเจ็บตลอดในช่วงที่ลงรับใช้ทีมชาติโดยเหตุการณ์สำคัญในช่วงที่อันโตนิโอ คอนเต้ลงรับใช้ทีมชาติอิตาลีนะครับนั่นคือการพาทีมชาติอิตาลีเป็นรองแชมป์รายการฟุตบอลโลกฟีฟ่าเวิลด์คัพปีคริสตศักราช 1994 และรองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปปีคริสตศักราช 2000 โดยอันโตนิโอ คอนเต้เขาได้ลงเล่นกับทีมชาติแค่20 นัดรวมทุกรายการซึ่งคอนเต้ลงรับใช้ในนามทีมชาติแค่5ฤดูกาลโดยเจ้าตัวได้ยุติบทบาทในนามทีมชาติในปีคริสตศักราช 2000 และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของอันโตนิโอ คอนเต้สุดยอดตำนานผู้เป็นกองกลางที่ดีที่สุดคนหนึ่งของสโมสรยูเวนตุสซึ่งสำหรับคลิปนี้ถ้าผิดพลาดข้อมูลใดและประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับถ้าท่านชอบก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ